ลุงตุ้ม DIY ครับนะได้ตัวนี้มาก็เสร็จแล้วก็ต้องทำชั้นวางให้เขาว่าเอาโชว์นิดนึงเพราะว่าถ้าเอาไปเก็บแล้วมันก็จะมองไม่เห็นแล้วเดี๋ยวเราก็ลืมใช้นะครับเอาเศษไม้ที่มีอยู่เป็นไม้สนเป็นไม้อัดสนประสานนะครับเศษที่มีอยู่เดี๋ยวจะทำที่วางให้เดี๋ยวดูในคลิปนะครับว่าทำอย่างไรทำแบบง่ายๆครับใช้ไม้ทั้งหมด5ชิ้นนะครับก็ชิ้นนี้ตัด45องศามานะครับตัวนี้จะเป็นตัวประกบด้านหลังนะครับตัวนี้ประกบข้างเดี๋ยวดูนะครับ
เสร็จเรียบร้อยตัวนี้ตรงนี้ก็ได้พอดีเลยครับเนี่ยเรียบร้อยมันเป็นอะไรที่ทำไม่ยากหรอกทำง่ายๆเราต้องใช้เวลาทำประมาณสัก10 นาทีเท่านั้นเองนะครับทำชั้นเพื่อเก็บเครื่องมือเราเองเนี่ยทำแล้วมีความสุขครับแล้วมันก็ดูดีเราเวลาจะหยิบใช้มันก็ง่ายด้วยครับแข็งแรงด้วยเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่คิดอยากจะทำงาน DIY สำหรับวัยเกษียณแบบนี้